ช่วงพารู้จักกันนะคะวันนี้จะพามารู้จักกับนี่น้องหมาชื่อนมสดเป็นเพศเมียเป็นพันธุ์ผสมหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะชื่อนมสดนะครับตัวนี้มันจะมีการแปลกคือขนข้างล่างมันไม่มีนี่นางน่ารักมากนางเป็นแม่ของโกโก้ซึ่งโกโก้อยู่ตรงนู้นเป็นหมาสีขาวเนาะนมสดโอเคเดี๋ยวเราไปดูโกโก้กันบ้างโกโก้ครับโกโก้เป็นหมาเด็กนะคะน่าจะถ้าคาดเดานะน่าจะเป็นลูกของนมสดกับช็อกโก้นะคะแต่ว่าช็อกโก้นางจะไม่ค่อยมาเพราะว่านางกลัวใช่นางกลัวพวกเราเพราะเขาไม่ค่อยสนิทนะแต่พวกนี้จะสนิทมากเจ้าพวกสองตัวนี้ไม่ใช่หมาเรานะไม่ใช่หมาเราจริงๆแต่ว่าเป็นหมาที่แบบหมาฝรั่งอ่ะมาอยู่ด้วยใช่นมสดเนี่ยจะชอบมาเล่นตอนเย็นแต่บางทีตอนเที่ยงสายๆก็มาแต่ว่าโกโก้เนี่ยก็มาตอนเย็นเหมือนกันแต่บางทีก็จะมาแบบเที่ยงบ้างเช้าบ้างอะไรแบบนี้ก็มาวันนี้ก็มาค่ะต่อไปตัวสุดท้ายของเราก็คือหมาของเราจริงๆนะโชเป็นหมาตัวเดียวที่จำชื่อของตัวเองได้แล้วพอเรียกแล้วก็หันนะคะโชเนี่ยลุกดีมากโชเป็นหมาพันธุ์ผู้เพศผู้เป็นหมาพันธุ์ไทยผสมป้าเนี่ยยอมรับเลยว่าเป็นหมาพันธุ์ไทยผสมโชเคยมีลูกมาแล้ว1 คอกนะคะแต่ว่าลูกก็ไม่อยู่แล้วนะคะไม่ใช่ตายนะเขาเอาไปแจกหมดแล้วตัวคืออะไรดีที่จริงมีอีกตัวหนึ่งชื่อว่าไฮยีน่านะแต่ว่ามันหายไปแล้วไม่รู้แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งชื่อว่าโซดาด้วยเป็นแฟนโชว์เหมือนกันไฮยีน่ากับโซดาเนี่ยเป็นแฟนโชว์แต่ว่ามันหายไปแล้วนะคะตอนนี้คือโซดามันไปอยู่ที่บ้านหนูแต่หนูตั้งชื่อว่าน้องไม้นะคะช็อกโก้ก็หาไม่เจอเหมือนกันช็อกโก้เนี่ยหาไม่เจออันนี้โชว์นะเป็นหมาเพศผู้เดี๋ยวอันนี้จะ2 ปีแล้วค่ะอายุแต่ตัวอื่นไม่แน่ใจนะโชว์จะมีจุดเด่นพิเศษก็คือตรงตาของเขาเนี่ยโชว์เหมือนแต่งหน้าเห็นไหมตรงตาเขาเท่ไหมล่ะครับผมแล้วก็พี่แพรเขาจะมีเป็นความชอบอย่างหนึ่งคือชอบจับจมูกหมาแล้วจะฟินมากเลยโชว์แล้วหมาก็จะแดะมือทีโชว์เฮ้ยจับว้าน้อง2 ตัวไปหาน้ำสดกับโกโก้กันน้ำสดกับโกโก้คือตอนแรกพวกหนูถ่ายคลิปกันแล้วใช่ไหมคะแล้วนางไม่ยอมเข้ามาสักทีแล้วเพิ่งมาเข้ามาตอนถ่ายคลิปเสร็จอะจับจมูกฟินหน้าตัวนี้เจียมมากหน้าใส่ซื่อบริสุทธิ์เห็นไหม นี่คือผู้ที่ทดสอบกลิ่นปากได้ดีที่สุดนะคะเราจะไม่ด่าเราต่อไปชอบโกบานาน่าคิดกันโกโก้ไหมอะเฮ้ยแมงมุมเมื่อกี้มันกระเด็นไปที่ตัวโกโก้เนี่ยไม่รู้ใช่แมงมุมไหมโกโก้ครับโกโก้มันกินอะไรเข้าไปมันเล่นไปเถอะพอไปดูมุมอื่นนะหาเรามีแค่นี้แหละส่วนช็อกโก้นางก็ไม่มาเพราะว่านางไม่สนใจไปเถอะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะเพราะว่าถ้าอยากดูคลิปหน้าอีกอยากมันจะชอบกระโดดก่อนทุกคนโชว์อยากออกกล้องค่ะแล้วตัวนี้เวลาเราจะไม่อยากกอดมันก็จะกระโดดกอดข้างเจ็บเลยอ่ะโอเคก็ถ้าอยากดูอีกนะคะก็กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์เยอะๆเลยนะเพื่อให้มีอะไรวะปุ่มทองปุ่มเงินนั่นแหละช่วงอะไรนะช่วงพามารู้จักช่วงให้พามารู้จักอีกครั้งนึงนะคะก็ส่งนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวให้ตากล้องบ๊ายบายบ้างบ๊ายบายยิ้ม